สวัสดีค่ะเป้นะคะเป็นเชฟและที่ปรึกษาด้านอาหารวีแกนใครที่สนใจเรื่องสุขภาพความยั่งยืนและอยากเริ่มต้นทานอาหารแพลนต์เบสขอต้อนรับค่ะเป้ทำงานด้านอาหารแพลนต์เบสมานานกว่า10ปีและจุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงที่เรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษที่นั่นนะคะเต็มไปด้วยอาหารแพลนต์เบสที่เข้าถึงง่ายผู้คนเปิดรับและใส่ใจกับความสำคัญของสุขภาพรวมถึงความยั่งยืนประสบการณ์เหล่านั้นนะคะทำให้เป้เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้และเป็นแรงผลักดันให้เป้ตั้งใจกลับมาทำสิ่งเหล่านี้ที่บ้านเราจากวันนั้นจนถึงวันนี้ตระเวนเดินสายทำงานทั้งในอเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสรวมถึงเคยเป็นอาจารย์ประจำสอนด้านอาหารที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและดุสิตธานีคอลเลจเลอคอร์ดองเบลอนอกจากนั้นยังมีธุรกิจและแบรนด์วีแกนเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารผลิตภัณฑ์จนถึงการเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงแรมในเครือ Accor และ Marriott รวมถึงร้านอาหารชื่อดังและองค์กรระดับโลกค่ะเพราะเป้เชื่อว่าอาหารเป็นสิ่งที่รักษาเราไม่ใช่ทำลายซึ่งความอร่อยสร้างได้เสมอตราบใดที่ mindset เราเข้าใจวัตถุประสงค์ของการกินช่องนี้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อให้เป็น Vegan Academy ที่ทุกคนสามารถหาความรู้และความสุขกับคอนเทนต์ที่จะถูกสร้างขึ้นเป้จะแชร์สูตรอาหาร plant based โดยเน้นใช้วัตถุดิบธรรมชาติเทคนิคการทำอาหารที่เข้าใจง่ายรวมถึงไลฟ์สไตล์ที่ยั่งยืนเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่คนรักสุขภาพหรือแม้แต่เชฟที่อยากเรียนรู้อาหารจากพืชอย่างลึกซึ้งส่วนตัวเป้เองค่ะก็เป็นวีแกนไม่ใช่เพราะเบื่ออาหารนะคะแต่เพราะไม่อยากมีส่วนร่วมในการกระทำที่ทำให้สัตว์ต้องทุกข์ทรมานเป้มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่อยากเห็นโลกใบนี้เลิกหรือลดความโหดร้ายนี้ลงเพราะเรามีตัวเลือกและเราสามารถเลือกในสิ่งที่ดีกว่าได้เสมอนอกเหนือจากนั้นเป้ยังได้ร่วมมือกับองค์กรพิทักษ์สัตว์ระดับโลกเช่น Human World Animal Synergia และ Plant Based Treaty รวมถึงสร้างแบรนด์ Possible ผลิตภัณฑ์จากถั่วเมล็ดแห้งที่ดีต่อสุขภาพและตอบโจทย์ความยั่งยืนเพราะเป้เชื่อว่าอาหารที่ดีต้องทั้งอร่อยมีคุณค่าและมีความหมายถ้าคุณเชื่อว่าอาหารสามารถเปลี่ยนโลกได้อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ลองเรียนรู้ไปกับ Vegan Cuisine Thailand และมาร่วมเดินทางกับเป้และพลังการเปลี่ยนแปลงนี้ไปด้วยกันค่ะ Be the energy you want to attract Let's create a positive impact to this worldและเป้เชื่อว่าโลกจะมาถึงจุดที่การทาน plant based เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้แปลว่าต้องยอมเสียอะไรแต่เป็นเรื่องปกติที่ใครก็เป็นกัน